ช้อนโต๊ะเช่นกันเติมน้ำเปล่าอีกสักหน่อยนะคะเพราะเดี๋ยวถั่วเขาจะเกิดขึ้นมาอีกนี่น้ำเปล่านะคะน้ำเปล่าก็เท่ากับน้ำขันกะทิค่ะเสร็จแล้วค่ะน้ำจิ้มหมูสะเต๊ะไก่สะเต๊ะของเรานะคะมาเรามาเทใส่หม้อกัน